Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกจากหนังสือ 4,000 Weeks หรือ4,000 สัปดาห์ของ Oliver Burkeman นะคะ แค่ชื่อก็แบบชวนให้หยุดคิดแล้วใช่ไหมคะ 4,000 สัปดาห์เนี่ย ครับ สวัสดีครับ คือมันเป็นเวลาเฉลี่ยที่เรามีบนโลกนี้ ฟังดูน้อยจนน่าใจหายเลยนะคะ ใช่ครับ มันเป็นตัวเลขที่กระตุกความคิดเหมือนกันนะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันค่ะว่า มุมมองเรื่องเวลาแบบนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองชีวิตหรือใช้ชีวิตได้ยังไงบ้าง ครับผม ประเด็นหลักๆที่หนังสือเขาชี้ให้เราเห็นเลย คือความย้อนแย้งของยุคเราสมัยนี้เลยครับ ย้อนแย้งยังไงคะ ก็คือเรามีเทคโนโลยี มีเครื่องมือช่วยประหยัดเวลาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ทำไมเรากลับรู้สึกว่าชีวิตมันเร่งรีบขึ้น วุ่นวายกว่าเดิมอีก จริงค่ะ รู้สึกเหมือนไม่มีเวลาเลย ทั้งที่มีตัวช่วยเยอะแยะ ใช่ครับ แล้วก็แบบถูกดึงสมาธิไปตลอดเวลา หนังสือเขาเลยชวนมองว่า หรือจริงๆ แล้ว รากของปัญหามันอาจจะมาจากการที่เราเอ่อพยายามจะไปควบคุมเวลา ควบคุมเวลา ครับ พยายามจะเอาชนะข้อจำกัดของมันทั้งที่แบบธรรมชาติของชีวิตเรามันมีจำกัด แล้วเวลามันก็มีจำกัดเหมือนกันนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะยอมรับข้อจำกัด เรากลับพยายามจะฝืนมันเลยยิ่งเหนื่อย ตัวเลข 4,000 สัปดาห์นี่มันเลยยิ่งแบบกระแทกใจเลยใช่ไหมคะ ครับผม มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าไอ้ความคิดแบบวัฒนธรรม productivity ที่แบบต้องให้ทำให้เสร็จทุกอย่างต้องเคลียร์ทุกอย่างเนี่ย เอาเข้าจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีแต่สร้างความเครียดความกังวล ถูกต้องครับ หนังสือเขาใช้คำว่า ความย้อนแย้งของข้อจำกัด หรือ paradox of limitation อันนี้น่าสนใจมากครับ ค่ะ มันย้อนแย้งยังไงอะคะ คือพอเรายอมรับจริงๆนะครับแบบยอมรับจากใจเลยว่าเราทำทุกอย่างไม่ได้หรอก ค่ะ ข้อจำกัดตรงนั้นน่ะมันกลับกลายเป็นอิสระให้เราครับ อ๋อ อิสระเหรอฮะ ใช่ครับ อิสระที่เราจะเลือกได้แล้วว่าอะไรกันแน่ที่มันสำคัญจริงๆสำหรับเราณเวลานี้ เหมือนการเลือกทางเดินชีวิตสักทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ หรือจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย อืม การที่เราตัดสินใจลงหลักปักฐานหรือ settling กับทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าเสียดายไม่ใช่ความล้มเหลวอะไรเลยนะครับ ค่ะ แต่มันคือการตัดสินใจที่จำเป็นมากๆ เพื่อให้เราได้ทุ่มเทพลังงานลงไปค้นหาความหมายที่มันลึกซึ้งจริงจังๆได้ เข้าใจเลยค่ะ คือพอเรายอมรับว่าเลือกอย่างหนึ่งก็ต้องปล่อยอย่างอื่นไป เราถึงจะอยู่กับสิ่งที่เลือกได้อย่างเต็มที่จริง ใช่เลยครับ เลิกเสียดายความเป็นไปได้อื่นๆ ที่เราไม่ได้เลือก แล้วหันมาให้คุณค่ากับไอ้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ ๆ ซึ่งมันก็ตรงข้ามกับแนวคิดเรื่องการบริหารเวลาแบบเดิมๆเลยนะคะ ที่ชอบมองว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่เราต้องจัดการต้องบีบต้องเค้นออกมาให้ได้มากที่สุด ใช่ครับ ใช่เลย หนังสือวิจารณ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คือการมองเวลาเป็นเหมือนเครื่องจักรที่เราต้องควบคุมเนี่ยแหละครับ มันยิ่งทำให้เราหมดความอดทน อ๋อ ยิ่งพยายามบีบเค้นมันเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่พอมันไม่ทัน นึกภาพออกเลยค่ะ อย่างตอนรอไมโครเวฟอุ่นอาหารนี่แค่ไม่กี่สิบวินาทีบางทีก็รู้สึกหงุดหงิดแล้ว ทั้งที่มันเร็วมากๆเลยนะ จริงด้วยครับ อันนั้นตัวอย่างชัดเลย นี่คืออาการของยุคที่มันเร่งรีบไปหมด จนเรารออะไรไม่ค่อยได้แล้ว แล้วไอ้ความรู้สึกอยากเร่งรีบ อยากหนีไปทำอย่างอื่น หรือที่เราชอบบ่นกันว่า สมาธิสั้นวอกแวกง่ายเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมคะ โอ้เกี่ยวโดยตรงเลยครับ หนังสือเขาเสนอว่าบ่อยครั้งเลยที่เราแบบอยู่ๆก็หยิบมือถือมาไถ หรือหาอะไรอย่างอื่นทำเนี่ย ค่ะค่ะ จริงๆ มันอาจจะเป็นเพราะเรากำลังพยายามหนีความรู้สึกบางอย่างอยู่ครับ หนีความรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจที่ต้องจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้า อ๋อ โดยเฉพาะงานที่มันอาจจะยาก หรืออาจจะน่าเบื่อ การวอกแวกมันเลยเหมือนเป็นกลไกหลีกหนีความท้าทาย หรือหนีความจริงที่ว่าเฮ้ยบางอย่างมันต้องใช้เวลานะ ต้องใช้ความอดทนนะ อะไรแบบนี้ครับ แล้วพอจะมีแนวทางหรือมุมมองอะไรที่หนังสือเขาแนะนำไหมคะว่าเราจะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับข้อจำกัดนี้ได้ดีขึ้นยังไงบ้าง
มีครับ มีแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย คือการหันมาให้คุณค่ากับสิ่งที่เรียกว่า กิจกรรมที่ไม่มีเป้าหมายสุดท้าย หรือ atelic activities กิจกรรมที่ไม่มีเป้าหมายสุดท้าย คือยังไงคะ ก็อย่างเช่นการทำงานอดิเรกที่เราทำเพราะเราสนุกกับมันจริงๆอะครับ ไม่ใช่ทำเพื่อแบบต้องได้เงิน ต้องเก่งขึ้น ต้องพัฒนาตัวเองอะไรขนาดนั้น อืม หรือการเดินเล่นในสวนสาธารณะ เดินเล่นเฉยๆเลย ไม่ต้องมีเป้าหมายว่าจะต้องเดินกี่ก้าวเผาผลาญกี่แคลอรี่ แค่เดินไปเรื่อยๆ สบายๆ อ๋อ กิจกรรมพวกนี้ครับคุณค่ามันอยู่ในตัวมันเองณขณะที่เราทำเลย มันต่างจากการที่เรามักจะมองเวลาว่างเป็นเหมือนเครื่องมือ instrumentalization of leisure ที่ต้องใช้เพื่อเป้าหมายอะไรสักอย่าง จนการพักผ่อนมันก็กลายเป็นเหมือนงานอีกชิ้นหนึ่งไป เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนให้เราลองทำอะไรเล่นๆบ้างทำเพราะอยากทำตอนนั้นเลย ไม่ต้องคิดถึงผลลัพธ์ ไม่ต้องวัดผลอะไรมากนัก ใช่ครับประมาณนั้นเลย แล้วพอจะมีตัวอย่างวิธีที่เราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ แบบง่ายมีครับมีข้อแนะนำที่จับต้องได้เลย เช่นการลองหันไปเลือกใช้เทคโนโลยีที่มันน่าเบื่อขึ้นหน่อย หรือแบบมีฟังก์ชันเดียว single purpose technology ๆ เทคโนโลยีน่าเบื่อ ครับ เช่น แทนที่จะอ่านหนังสือบนแท็บเล็ตซึ่งมันทำได้หลายอย่าง เล่นเน็ตได้เช็คเมลได้ ก็ลองเปลี่ยนไปใช้เครื่องอ่านอีบุ๊กโดยเฉพาะ ที่มันทำได้อย่างเดียวคืออ่านหนังสือ มันก็จะช่วยลดสิ่งรบกวนไปได้เยอะ อ๋อ ค่ะ น่าสนใจ หรืออีกอย่างคือการฝึกความอดทนอย่างมีสติเลยครับ ฝึกความอดทน ครับ เช่น ลองตั้งใจนั่งเฉยๆ โดยไม่หยิบมือถือขึ้นมาดูสัก 5 นาที หรือลองไปยืนดูงานศิลปะสักชิ้นในพิพิธภัณฑ์ให้นานกว่าปกติที่เราเคยทำเพื่อฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะได้นานขึ้นครับ การฝึกความอดทนนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ กับอีกมุมมองหนึ่งที่ชอบมากคือเรื่องการเป็นนักวิจัยในความสัมพันธ์ ใช่ครับ อันนั้นก็ดี ที่บอกให้เราลองมองปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยความอยากรู้อยากเห็น เหมือนเรากำลังศึกษาอะไรบางอย่าง แทนที่จะไปคาดหวังหรือพยายามจะควบคุมผลลัพธ์ หรือควบคุมคนอื่น อันนี้น่าจะช่วยลดความขัดแย้ง ลดความหงุดหงิดไปได้เยอะเลยนะคะ ใช่เลยครับ มันช่วยให้เราเปิดใจมากขึ้นนะ แล้วก็สุดท้ายครับ มีอีกแนวคิดที่ชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย การบำบัดด้วยความไร้ความสำคัญเชิงจักรวาล Cosmic Insignificance Therapy โหชื่ออลังการมากค่ะบำบัดด้วยความไร้ความสำคัญ ครับ ฟังดูอาจจะหดหู่หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วการที่เราตระหนักว่า เฮ้ย ตัวเราเนี่ยเป็นแค่จุดเล็กๆเล็กๆเล็กๆจุดหนึ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย ค่ะ มันสามารถปลดปล่อยเราจากแรงกดดันมหาศาลได้เลยนะครับ ปลดปล่อยยังไงคะ คือมันทำให้เราเลือกแบกความคิดที่ว่าเราต้องยิ่งใหญ่ ต้องเปลี่ยนแปลงโลก ต้องสร้าง Impact อะไรขนาดนั้น อืม กับคนรอบข้างเราจริงๆ ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องแบกรับภาระว่า โอ้โห ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ โอ้โห ลึกซึ้งมากเลยค่ะ สรุปแล้ว 4,000 สัปดาห์นี่คือ ไม่ได้จะบอกให้เราเศร้าหรือสิ้นหวังกับเวลาที่เหลือน้อยเลยนะคะ ไม่ใช่เลยครับ แต่เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เรากลับมาใช้ชีวิตอย่างตระหนักรู้มากขึ้น จริงแท้มากขึ้นแล้วก็มีความหมายมากขึ้นภายใต้ข้อจำกัดที่เราทุกคนมีอยู่จริง ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนมุมมองเรื่องเวลาเรื่องงานเรื่องชีวิตไปได้เยอะจริงๆค่ะเป็นหนังสือที่แนะนำมากๆเลยชวนให้คิดตามได้ดีจริงๆค่ะ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ครับยินดีครับ ก่อนจากกันผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายจากหนังสือเล่มนี้ไว้ให้ลองกลับไปคิดต่อกันดูเล่นๆนะครับ ค่ะ ลองถามตัวเองดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างในชีวิตของเรา ที่มันอาจจะดูเหมือนไม่สร้างผลผลิตเลย ไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายยิ่งใหญ่อะไรทั้งนั้น แต่ถ้าหากเราลองทำมันอย่างเต็มที่จริงๆในปัจจุบันขณะทำเพื่อตัวกิจกรรมนั้นเองจริงๆโดยไม่มุ่งหวังผลตอบแทนอะไรในอนาคตเลยเนี่ยมันอาจจะมอบความรู้สึกถึงความหมาย การดำรงอยู่อย่างแท้จริงให้เราได้อย่างไม่น่าเชื่อก็ได้นะครับลองค้นหาสิ่งนั้นในชีวิตดูนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ